สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานผู้ที่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติสเปนและสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งสุดยอดตำนานนักเตะคนนั้นคืออีเก้ กาซิยาสอีเก้ กาซิยาสมีชื่อเต็มของเขาคืออีเก้ กาซิยาส เฟอร์นันเดสโดยอีเก้ กาซิยาสเกิดเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม ปีค.ศ. 1981 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 42 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับอีเก้ กาซิยาสมีสัดส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 182 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศสเปน จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของอีเก้ กาซิยาสกันดีกว่านะครับอีเก้ กาซิยาสเขารับหน้าที่เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตู โดยอีเก้ กาซิยาสเขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีปฏิกิริยาการตอบสนองที่ว่องไวมีความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นและการหยุดลูกยิงและการหยุดการโจมตีที่โดดเด่นรวมถึงการใช้เท้าและการวางตำแหน่งในการยืนพื้นที่ระหว่างมุมเสาได้ดีโดยอีเก้ กาซิยาสนะครับเขายังโดดเด่นในเรื่องความสามารถในการเซฟจุดโทษและการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและการวางเท้าหรือการใช้เท้าในการสกัดบอลที่ยอดเยี่ยมซึ่งเขายังเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งกระโดดได้ดีและพุ่งตัวเก่งไม่ว่าจะทิศทางใดทิศทางหนึ่งโดยเขายังมีบุคลิกที่สงบนิ่งเยือกเย็นแต่ดูแข็งแกร่งเมื่ออยู่ในสนามและเขายังเป็นผู้รักษาประตูที่มีความสามารถในการจัดระเบียบระบบป้องกันในพื้นที่เกมลับได้อย่างโดดเด่นอีกด้วยซึ่งนอกจากความสามารถในด้านการเป็นผู้รักษาประตูแล้วนะครับอีเก้ กาซิยาสยังเป็นที่รู้จักในด้านความเป็นผู้นำสูงซึ่งความเป็นผู้นำของอีเก้ กาซิยาสนะครับถือได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้และด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับอีเก้ กาซิยาสเขานั้นเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในช่วงยุคของเขาเลยต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของอีเก้ กาซิยาสต่อนะครับอีเก้ กาซิยาสเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 1999 ในช่วงอายุวัย 18 ปีโดยอีเก้ กาซิยาสเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปนโดยในช่วงแรกของอีเก้ กาซิยาสกับเรอัลมาดริดนะครับอีเก้ กาซิยาสเขาเริ่มต้นเล่นฟุตบอลให้กับสโมสรเรอัลมาดริดชุดเยาวชนซึ่งเขาเริ่มต้นในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งที่ได้ถูกดันขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ในช่วงนั้นและหลังจากนั้นเขาก็ใช้เวลาได้ไม่นานในการขึ้นสู่ผู้รักษาประตูตัวจริงชุดหลักโดยอีเก้ กาซิยาสในช่วงฤดูกาลแรกนะครับเขาโชว์ฟอร์มได้ดีในระดับหนึ่งและอีเก้ กาซิยาสเขายังได้มีส่วนร่วมในการพาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกในการขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ทันทีซึ่งอีเก้ กาซิยาสนะครับเขายังสร้างสถิติที่ยิ่งใหญ่ด้วยการเป็นผู้รักษาประตูอายุน้อยที่สุดที่มีส่วนร่วมในการลงแข่งขันนั้นด้วยวัยเพียงแค่ 18 ปีกับอีก 177 วันเท่านั้นในช่วงเวลานั้นซึ่งหลังจากนั้นนะครับในช่วงฤดูกาลที่ 2 ของอีเก้ กาซิยาสกับเรอัลมาดริดนะครับเขาเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการเป็นผู้ท้าชิงผู้รักษาประตูมือหนึ่งของสโมสรร่วมกับเซซ่า ซานเชสผู้รักษาประตูสัญชาติสเปนที่เพิ่งย้ายเข้าสู่สโมสรในช่วงต้นฤดูกาลโดยในช่วงนั้นนะครับเซซ่า ซานเชสเขาได้ย้ายเข้ามาในฐานะผู้รักษาประตูมือหนึ่งของสโมสรแต่เชซ่า ซานเชสเริ่มต้นฤดูกาลด้วยอาการบาดเจ็บซึ่งในท้ายที่สุดนะครับอีเก้ กาซิยาสดาวรุ่งตัวสำรองของสโมสรในช่วงนั้นเขาจึงได้รับโอกาสในการเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงชุดหลักและซึ่งหลังจากนั้นนะครับอีเก้ กาซิยาสเขาก็สามารถโชว์ฟอร์มที่โดดเด่นในฐานะผู้รักษาประตูดาวรุ่งและเขาก็ได้เป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นทันทีซึ่งอีเก้ กาซิยาสเขายังมีส่วนร่วมในการพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์อย่างลาลิก้าสเปน
แชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศสเปนมาครอบครองได้ในช่วงฤดูกาลที่ 2 ของเขาทันที และซึ่งหลังจากนั้นนะครับอีเก้กาซิยัสเขาก็ได้ลงรับใช้เรอัลมาดริดได้อย่างยาวนานและได้พาสโมสรเรอัลมาดริดสร้างความยิ่งใหญ่และชื่อเสียงให้กับสโมสรโดยการพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมายโดยในช่วงที่อีเก้กาซิยัสเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะเรอัลมาดริดในช่วงนั้นนะครับนั่นคือในช่วงปีคริสตศักราช 2009 อีเก้กาซิยัสเขาได้กลายเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดและยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของสโมสรเรอัลมาดริดด้วยวัยเพียงแค่ 27 ปี โดยการันตีผลงานด้วยการลงรับใช้สโมสรได้ถึง 10 ฤดูกาลและได้พาสโมสรคว้าแชมป์ได้อย่างมากมายโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่อีเก้กาซิยัสลงรับใช้สโมสรเรอัลมาดริดนะครับอีเก้กาซิยัสพาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์อย่างลาลิก้าสเปนแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศสเปนและซุปเปอร์โกปาเอสปัญญาได้อย่างละ 4 ฤดูกาลและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปได้อีก 3 ฤดูกาลซึ่งอีเก้กาซิยัสเขายังพาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าโคปาดิเลและยูฟ่าซุปเปอร์คัพได้อีก 2 รายการและเขายังพาสโมสรคว้าฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกและอินเตอร์คอนติเนตัลคัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปอีกอย่างละ 1 รายการซึ่งดูเหมือนอีเก้กาซิยัสจะดูเหมือนเป็นผู้รักษาประตูที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรเรอัลมาดริดเพียงใดนะครับแต่อีเก้กาซิยัสได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำและเป็นจุดเปลี่ยนระหว่างเขาและสโมสรอยู่นั่นคือในช่วงกลางฤดูกาล 2012-2013 อีเก้กาซิยัสในช่วงนั้นเขาได้มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงในช่วงของกลางฤดูกาลซึ่งเป็นเหตุทำให้โซเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมชาติชาวโปรตุเกสได้ทำการนำดิเอโก โลเปสผู้รักษาประตูสัญชาติสเปนได้เข้ามาสู่ทีมของสโมสรและซึ่งหลังจากนั้นในเวลาต่อมานะครับอีเก้กาซิยัสเขาได้หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาแล้วนะครับแต่โซเซ่ มูรินโญ่ได้ลดบทบาทของอีเก้กาซิยัสอย่างเห็นได้ชัดและได้ไร้บทบาทไปในท้ายที่สุดจนในฤดูกาลต่อมาในช่วงฤดูกาล 2013-2014 คาร์โล อันเชลอตติผู้จัดการทีมคนใหม่ชาวอิตาลีของสโมสรเรอัลมาดริดยังคงชื่นชอบดิเอโก โลเปสมากกว่าอีเก้กาซิยัสและซึ่งในฤดูกาลนั้นนะครับอีเก้กาซิยัสเขาได้ลงเล่นเพียงแค่ 24 นัดรวมทุกรายการของสโมสรโดยหลังจากนั้นนะครับในฤดูกาลต่อมาฤดูกาล 2014-2015 ดิเอโก โลเปสเขาได้ทำการย้ายสโมสรในช่วงต้นฤดูกาลและจึงเป็นเหตุทำให้อีเก้กาซิยัสเขาได้กลับเข้าเป็นผู้รักษาประตูชุดหลักของสโมสรแต่ซึ่งหลังจากนั้นนะครับอีเก้กาซิยัสในช่วงท้ายฤดูกาลเขาก็ได้มองหาความท้าทายใหม่ๆและย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุดโดยเขาได้ลงรับใช้เรอัลมาดริดได้ถึง 16 ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 725 นัดรวมทุกรายการซึ่งในช่วงปีคริสตศักราช 2015 อีเก้กาซิยัสเขาได้ย้ายจากสโมสรเรอัลมาดริดเข้าสู่สโมสรปอร์โตสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศโปรตุเกสโดยในช่วงแรกของอีเก้กาซิยัสกับปอร์โตนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นจนได้กลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นทันทีโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่อีเก้กาซิยัสลงรับใช้สโมสรปอร์โตนะครับอีเก้กาซิยัสพาสโมสรปอร์โตคว้าแชมป์อย่างพรีเมียร์ลาลิก้าแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศโปรตุเกสและโปรตุเกสซุปเปอร์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศโปรตุเกสอย่างละ 1 ฤดูกาลซึ่งจุดเปลี่ยนของอีเก้กาซิยัสกับสโมสรปอร์โตได้เกิดขึ้นในช่วงปีคริสตศักราช 2019 โดยได้เกิดขึ้นในช่วงต้นฤดูกาลอีเก้กาซิยัสเขาได้มีปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรงโดยเขาได้เกิดอาการกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันซึ่งเขาได้ใช้เวลาเกือบทั้งฤดูกาลในการฟื้นฟูร่างกาย
และซึ่งในท้ายที่สุดนะครับอีเก้กาซิยัสเขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลในช่วงปีคริสตศักราช 2020 โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรปอร์โตได้ถึง 5 ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 156 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งเขาลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง 911 นัดรวมทุกรายการ และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 21 ฤดูกาล ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของอีเก้กาซิยัสต่อนะครับอีเก้กาซิยัสในนามทีมชาตินะครับอีเก้กาซิยัสลงรับใช้ทีมชาติสเปนโดยอีเก้กาซิยัสเขาเปิดตัวในทีมชาติสเปนในปีคริสตศักราช 2000 ในช่วงอายุวัย 19 ปี ซึ่งอีเก้กาซิยัสในนามทีมชาตินะครับอีเก้กาซิยัสเขาเป็นเหมือนผู้นำของทีมในทีมชาติสเปนในช่วงยุคนั้นซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติและเขายังได้สร้างผลงานส่วนตัวและสร้างชื่อเสียงของเขาและพาทีมชาติคว้าแชมป์ในระดับทีมชาติได้อย่างมากมายโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่อีเก้กาซิยัสลงรับใช้ทีมชาติสเปนนะครับนั่นคือการพาทีมชาติสเปนคว้าแชมป์รายการฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีคริสตศักราช 2010 1 รายการและฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปีคริสตศักราช 2008 และ 2012 อีก 2 รายการซึ่งอีเก้กาซิยัสยังเป็นนักเตะที่ลงรับใช้ทีมชาติมากสุดเป็นอันดับ 2 ของทีมชาติโดยลงเล่นในนามทีมชาติมากถึง 167 นัดรวมทุกรายการของทีมชาติซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผมและหลังจากนั้นเขาได้ลงรับใช้ทีมชาติได้ถึง 17 ฤดูกาลโดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 2016 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอีเก้กาซิยัสสุดยอดตำนานผู้ที่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวางว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติสเปนและสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ